เราอยู่กันที่ Police Condo สุขสวัสดิ์ 64 ค่ะเรามาสัมภาษณ์ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขามาขึ้นโครงการอยู่ที่นี่นะคะเรามาสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องนิกสวัสดีครับผมสวัสดีครับให้น้องนิกแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะผมปาลินพรหมชนกนะครับชื่อเล่นชื่อนิกก็เป็น Managing Director ของบริษัท W&W Property and Development ครับผมค่ะ W&W นี่มีโครงการอะไรที่อยู่ในสังกัดบ้างคะก็ก่อนหน้านี้เราจะมีโครงการที่เป็นหมู่บ้านนะครับทำเป็นทาวน์โฮมกับอาคารพาณิชย์ค่ะก็ขายหมดไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะมีเบลล่าคอนโดซึ่งทางคุณพ่อเป็นคนพัฒนาร่วมกับหุ้นส่วนก็จะอยู่ตรงพระราม2อันนี้ก็ขายแล้วก็โอนเรียบร้อยหมดแล้วครับใช่แล้วก็จะมาตัวเนี่ยก็จะเป็น Police Condo สุขสวัสดิ์ 64 ครับก็โอนไปแล้วประมาณ 60-70% ขายไปประมาณ 80 กว่า%แล้วเราก็อยู่ในเฟสที่กำลังทยอยขายไปเรื่อยๆถ้างั้นให้แนะนำโครงการตรงนี้หน่อยค่ะว่าเป็นคอนเซปต์ยังไงมีแนวคิดอะไรของโครงการค่ะครับก็คีย์เมสเสจหลักของทางโครงการเราเนี่ยก็จะเป็นเปิดโลกให้กับชีวิตต่อติดทุกการเดินทางคือโครงการเรามีพื้นที่5ไร่แต่เราทำห้องจริงๆแล้วตามการออกแบบ500-600 ห้องทำได้สบายๆแต่ทางคุณพ่อเองเขาพูดเลยว่านิกออกแบบยังไงก็ได้เอาให้มันอยู่สบายนะครับแล้วก็เอาให้แบบว่ามันรู้สึกไม่อึดอัดเราก็เลยเหลือแค่2อาคารแล้วที่เหลือพื้นที่เราก็ทำเป็นส่วนกลางมีสระว่ายน้ำทั้งอาคาร A แล้วก็มีอาคารที่ขับเฮาส์อาคาร B อะไรเงี้ยค่ะแปลว่าจริงๆโครงการก็ไม่ได้ถึงผลประโยชน์สูงสุดเป็นอันดับแรกกลายเป็นว่ามาโฟกัสที่ว่าทำยังไงให้ลูกบ้านอยู่สบายมากที่สุดถูกครับเราต้องการให้เหมือนเขาซื้อแล้วเขาสบายใจแล้วเขามีเหตุผลในการอยู่อาศัยจริงมันก็จะช่วยให้โครงการมันดูดีมีมูลค่าตามมาค่ะแล้วกลุ่มทาร์เก็ตลูกค้าที่มาซื้อที่นี่มีใครบ้างคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้อยู่อาศัยจริงเนี่ยเกินครึ่งสัก 70-80%ก็ตอนแรกก็จะมีผู้ที่อยู่อาศัยจริงเหมือนกันแล้วสักพักเริ่มผันตัวเป็นนักลงทุนว่าเฮ้ยอยู่จริงแล้วมันมีคนมาขอถามเช่าเรื่อยๆเลยนะเขาก็เลยแบบสัก 10% แล้วก็จะมีคนที่แบบเขารู้อยู่แล้วหลังจากที่เราเริ่มโอนอะไรเงี้ยเขาที่ตรงนี้มีคนถามเช่าเยอะนี่เขาก็เลยมาซื้อบ้างแล้วอะไรที่ทำให้เรามาเลือกตรงนี้แล้วตรงเนี้ยจะให้ผลตอบแทนกับทางผู้ซื้อยังไงบ้างได้ครับก็คือสิ่งที่เราเลือกอย่างแรกครับสุขสวัสดิ์มันมีมูลค่าแบบนี้แล้วคือตรงเนี้ยตัวสุขสวัสดิ์ 64 เนี่ยมันมีเรื่องของการเดินทางที่สะดวกเพราะว่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนแม้แต่ตัวซอยเองเนี่ยมันเป็นเหมือนซอยใยแมงมุมการเข้าออกของซอยเราเข้า 64เราจะไปออกประชาอุทิศ 69เราจะไปออกประชาอุทิศ 33สุขสวัสดิ์ 66สุขสวัสดิ์ 70เนี่ยมันเชื่อมต่อได้หมดโดยไม่ต้องออกไปที่ถนนใหญ่เลยแล้วการที่เราไปถนนใหญ่เนี่ยหน้าปากซอยผ่านไปไม่กี่กิโลมันแป๊บเดียวถึงสะพานภูมิพลแป๊บเดียวถึงแปลว่าที่นี่นอกจากอยู่สบายซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์หลักที่ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณนิกเองออกแบบมาให้อยู่สบายให้อยู่ได้จริงแล้วก็มีเรื่องการคมนาคมที่ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆของที่นี่ใช่ครับแล้วอย่างนี้คือเราทางโครงการนะคะมีแนวคิดยังไงที่ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าโลเคชันหรือว่าอะไรที่ทำให้ที่นี่มีผลตอบแทนทั้งระยะสั้นระยะยาวว่าต้องบอกว่าที่นี่จริงๆผลตอบแทนของค่าเช่า rental yield คือขั้นต่ำที่เขาได้กันอยู่คือ 6-7% เลยนะคะก็เลยอยากรู้ว่าทางเจ้าของโครงการมีแนวคิดอะไรที่ทำให้ที่นี่ซักเซสทั้งผลตอบแทนระยะสั้นและระยะยาวใช่ครับก็คือจริงๆแล้วผลตอบแทนเนี่ยแล้วเรามองมันจะมี2จุดก็คือ capital gain ก็คือรายได้ที่เป็นมูลค่าเพิ่มแล้วก็ rental yield ที่มาจากรายได้ของค่าเช่าที่เป็นรายได้ต่อเนื่อง capital gain เราต้องดูก่อนว่าพื้นที่มันมีการเติบโตไหมอย่างสุขสวัสดิ์เองเนี่ยเขามีการเติบโตและมีความเจริญอยู่ตลอดเวลาที่ดินหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไปพอมันมีที่ดินที่ราคามันแพงมากขึ้นโครงการใหม่ๆมาเขาก็ต้องแพงมากขึ้นมันเหมือนดันมูลค่าให้ตลาดมันเติบโตไปเราเปิดตัวเราเปิดตัวที่1,190,000ตอนนี้ด้วยราคาตลาดที่มันพาไปเราขายอยู่ที่1,490,000จนถึง1,500,000หรือ1,600,000ก็ยังได้โอ้แปลว่า capital yield สูงขึ้นมา 30-50% ในเวลาแค่ 1-2 ปีเท่านั้นใช่ครับผมคือมันเป็นเรื่องของว่าเรามองตลาดเราทำกันบ้านมาค่อนข้างจะดีพอสมควรเรื่องของ rental yield เองเนี่ยเราก็ดูค่าเช่าก่อนที่เราจะมาสร้างครับเราดูตั้งแต่ว่าเวลาอพาร์ตเมนต์ไม่ติดแอร์เขาราคาเช่าเท่าไหร่ราคาอพาร์ตเมนต์ติดแอร์ราคาเช่าเท่าไหร่มีกี่ที่ที่ให้ราคานี้เราเปรียบเทียบทุกที่แล้วก็ทำสถิติเป็นค่าเฉลี่ยออกมาเราดูว่าคอนโดมือสองเขาต้องมีราคาเช่าเท่าไหร่คอนโดที่เป็นเพิ่งจะ
5 ปีเขาเท่าไหร่10 ปีเขาเป็นเท่าไหร่อยู่ฝั่งสุขสวัสดิ์เป็นเท่าไหร่ลาดบูรณะเป็นเท่าไหร่พอมองทั้งหมดเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามันมีตัวเลขที่เป็นตัวเลขข้อเท็จจริงอะยังไงแล้วก็เอาตรงนี้มาตอบโจทย์พอเราสร้างจริงหรือว่าเราเอาสินค้าออกมานำเสนอเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องไปนั่งคุยแล้วว่ามันได้ผลจริงไหมตลาดมันจะตอบตัวเองแปลว่าเราอ้างอิงจากราคาที่ปล่อยเช่าได้จริงใช่ครับไม่ใช่ราคาที่อยากได้ค่ะคือปกติเวลาที่เห็นนะคะมันจะมีราคาค่าเช่าที่เราอยากได้ expect ว่าจะได้กับอีกอันนึงคือราคาที่ปล่อยได้จริงซึ่งทางเนี้ยทำการเซอร์เวย์ราคาเช่าที่ปล่อยได้จริงใช่ครับผมโดยที่คือจริงๆแอบชอบโครงการนี้ตรงที่คือทางเจ้าของโครงการนะคะ compare price คือเปรียบเทียบราคาทั้งเป็นคอนโดคู่แข่งทั้งอพาร์ตเมนต์คู่แข่งห้องเช่าคู่แข่งที่อยู่ในบริเวณนี้ใช่ครับเพราะถือว่าถ้าสมมุติเป็นนักลงทุนเนาะสมมุติเป็นผู้เช่าคือถ้าเขาจะเช่าอะค่ะเขาก็ไม่ได้ดูว่า product เป็นอะไรถูกต้องครับเขาดูที่ว่าราคาของเรานี่อยู่ตรงไหนได้บ้างถูกไหมใช่ครับคือเขาทุกคนต้องการของดีที่สุดแต่ว่าเขาเอื้อมถึงแล้วเขาดูว่าอะไรคุ้มค่าเราไม่ได้แข่งกับแค่ตัวเราเองเราต้องแข่งกับทุกๆคนค่ะไม่แปลกใจคือจริงๆแอบได้ยินมาว่าผู้เช่าที่นี่กลายมาเป็นผู้ซื้อเลยใช่ครับผมโหแปลว่าคือเขาอยู่สบายแล้วคือขอซื้อเลยใช่ครับเหตุผลก็คือง่ายๆว่าเขาอยู่แล้วเขาชอบแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าของในสิ่งที่เขามองว่าคุ้มค่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องนิกพาไปชมห้องดีกว่าค่ะว่าห้องที่นี่อยู่สบายยังไงทำไมเราพูดว่าอยู่สบายอะไรยังไงไปดูกันค่ะได้ครับผมยินดีครับส่วนกลางที่นี่มีอะไรบ้างคะน้องนิกส่วนกลางที่นี่นะครับก็จะมีเริ่มต้นที่สระว่ายน้ำ2 สระของโครงการนะครับสระนี้ก็จะเป็นสระที่เป็นสระเพื่อการออกกำลังกายมากกว่าชั้นบนนะครับก็จะเป็นฟิตเนสที่มีทั้งเรื่องของการยกน้ำหนักเวทลิฟติ้งมีคาร์ดิโอมีสตูดิโอแยกต่างหากเหมือนแบบใครจะบ็อกซิ่งต่อยมวยหรือว่าโยคะอะไรเงี้ยครับแล้วด้านล่างครับที่เราถ่ายทำกันเมื่อกี้ก็จะเป็นห้องที่มีทั้งเทเตอร์รูมแกรนด์ล็อบบี้มี co-working space ที่แบบร่วมกันทำงานหรือว่ามีห้องประชุมที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วยครับส่วนกลางจัดเต็มมากๆเลยแต่ได้ยินมาว่าที่นี่มีสระถึง2 สระเลยใช่แล้วครับผมค่ะถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะได้ครับไปค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่อีกสระใช่ไหมคะน้องนิกใช่แล้วครับผมสระนี้มีดียังไงคะก็สระของโครงการเราจะมีอยู่2 สระนะครับสระแรกที่อยู่ตรงคลับเฮาส์เนี่ยจะเป็นสระที่ค่อนข้างตรงแล้วก็ยาวแล้วก็เหมาะกับการออกกำลังกายมากกว่าแต่สระเนี้ยเราอยากให้มันมีอารมณ์ที่แตกต่างกันแล้วก็มันอยู่ตรงห้องพักด้วยเนี่ยแล้วก็อยากให้มันมีความรีแลกซ์มากกว่ามีความเหมือนแบบว่าใช้งานแล้วรู้สึกผ่อนคลายหรือว่ามีความช้าในการใช้งานมากกว่าก็สระจะเห็นว่ายาวมากแต่ว่าเราจะมีการสลับส่วนที่เป็นลึกกับตื้นตลอดแนวสระเพื่อที่จะ1ให้มีความผ่อนคลายแล้วก็2เนี่ยเพื่อว่าถ้าเกิดมันยาวมากเวลาลูกค้าว่ายน้ำจะได้ไม่เป็นตะคริวแล้วว่ามีจุดพักตลอดเวลาค่ะแปลว่าที่นี่ก็คือมีทั้งแบบอย่างว่ายน้ำออกกำลังกายก็มีได้จัดได้เต็มที่ใช่ครับผมกับอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อยู่สบายทำให้มาแบบเหมือนมาแช่น้ำสบายพักผ่อนก็อยู่ตรงนี้ได้ครับผมแต่ที่หวานเห็นนะคะคือที่นี่มีห้องแบบแรร์ไอเทมคือไม่ได้หาง่ายๆนั่นคือห้องแบบ pool access ใช่ครับเดี๋ยวให้น้องนิกพาไปดูดีกว่าค่ะว่าเราจะ access pool จากห้องพักเราได้ยังไงไปดูกันค่ะได้ครับผมค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้อง pool access ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วห้อง pool access เนี่ยเป็นห้องที่แบบหายากมากๆใช่ครับคือเป็นไทป์ที่หายากมากจริงๆแล้วเดี๋ยวสมัยนี้นะคะคือจะหาโครงการแบบนี้ในราคานี้คือไม่ได้อีกแล้วแน่นอนเดี๋ยวให้น้องนิกพาแนะนำห้อง pool access หน่อยค่ะใช่ครับก็คือ pool access ครับส่วนใหญ่จะเป็น one bed plus แต่ว่าก็จะมี one bed ด้วยบางส่วนโดยที่ห้องนี้เรามองจากห้องนอนวิวก็จะเห็นเป็นทั้งสวนแล้วก็สระว่ายน้ำโดยเต็มเลยตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ในส่วนของห้องเนี่ยครับเนื่องจากเป็น one bed plus เราจะสามารถแต่งห้องนี้เป็นห้องทำงานห้อง walk in closet หรือว่าห้องแบบนอนรองก็ยังได้ถ้าเราต้องการทำกว้างถึงขนาดวางเตียง5 คนได้เลยนะคะเป็นเตียงวางสบายๆแล้วครับหรือจะวางเป็นเดย์เบดหรืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราอีกอย่างหนึ่งพอเป็น pool access เนี่ยเราสามารถเดินออกจากห้อง plus ลงไปที่สระว่ายน้ำโดยตรงได้เลยใช่เดินลงไปปุ๊บทะเลสูบปุ๊บคือจริงๆต้องบอกว่าพอเดินออกมาคือมันแกรนด์มากคือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นวิวสระมันสามารถลงสระแล้วมันก็คือสามารถใช้ได้จริงใช่ครับผมแอบเห็นคือมีประตูแบบว่าดับเบิลล็อกคือป้องกันอันตรายถ้าสมมติเด็กมีอะไรก็คือสามารถป้องกันอันตรายได้ไม่ให้ออกไปได้ใช่ไหมคะใช่ครับผมดีมากเลยค่ะค่ะที่บอกว่า
อยู่สบายอยู่ได้จริงเป็นยังไงคะน้องนิกก็อย่างตรงนี้ครับจะเป็นห้อง ค่ะ one bed ที่เป็น28 ตารางเมตรซึ่งจะเป็นห้องเริ่มต้นของเรานะครับค่ะเป็นห้อง28ที่ไม่ได้รู้สึกเหมือนห้อง28เลยเพราะว่าห้องมันดูกว้างดูใหญ่ครับผมก็ตัวนี้เราจะมีการออกแบบแล้ว in human scale ว่าโอเคถ้าเป็นไซส์ของคนไทยเนี่ยเราควรจะวางเฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่จะวางมุมไหนเป็นยังไงแล้วก็วางสัดส่วนของตัวห้องยังไงบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งคือห้องทุกห้องเรากั้นเป็นสัดส่วนหมดอย่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนเนี่ยแล้วก็แยกไปจัดการแล้วก็ให้ใช้ได้จริงแล้วอยู่สบายในส่วนของตัวห้องครัวไงครับก็จะเป็นครัวที่แยกออกมาต่างหากแต่ว่าลูกค้าบางท่านอาจจะต้องการครัวปิดก็เพียงเติมแบบบานซ่อนหรือว่าเป็นพวกเหมือนบานสไลด์เล็กๆใช่มันก็จะกลายเป็นครัวปิดไปเลยอัตโนมัติก็คือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของถูกแล้วแต่คนเลยว่าจะต้องการเป็นแบบไหนมั่งแล้วอย่างตัวของพวกวัสดุอะไรเงี้ยครับอย่างบานนี้เราก็จะใช้เป็นบานที่สูงชนฝ้ามันก็จะดูโปร่งโล่งสบายกว่าปกติถ้าเรามีบานที่มันเล็กลงมาเงี้ยโอเคคอสเราเองเพิ่มนิดหน่อยแต่ลูกค้าเขามาถึงแล้วเขาชอบมากกว่าเขาจะรู้สึกว่าห้องมันดูกว้างขึ้นนะหรือแม้แต่หน้าต่างภายนอกเองเงี้ยจะรับวิวจะเปิดออกไปเงี้ยเราใช้บานใหญ่เป็นพิเศษเพื่อจะรับแสงรับอะไรให้มันเต็มที่ตัวของวัสดุเองครับอย่างตัวพื้นเนี้ยเราก็เลือก SPC ซึ่งเป็นการเอาโพลิเมอร์ผสมกับหินก็จะมีความทนมากกว่าพื้นลามิเนตหรือพื้นไม้ชนิดอื่นๆเพราะว่าตัวเนี้ยสัมผัสเหมือนไม้มีความนุ่มในการเดินแต่ว่าตัวของ SPC เองเนี่ยเขาจะไม่บวมน้ำไม่ลามไฟแล้วก็ทนรอยขีดข่วนได้ดีแล้วข้อดีของที่นี่มีอะไรอีกบ้างคะก็อย่างห้องนี้ก็จะเป็นห้องยูนิตพิเศษอย่างเมื่อกี้เราเห็น Pool Access Unit ไปแล้วห้องนี้จะเป็น Garden Unit ตื่นเช้ามาเราก็สามารถที่จะเดินออกจากห้องไปถึงสวนได้เลยแล้วตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าตลอดแนวของรั้วหรือตลอดตัวอาคารของโครงการเนี่ยเรามีกล้องวงจรปิดอยู่เกือบทุกๆมุมแล้วก็แม้แต่ในบันไดหนีไฟเองเรามีในทุกชั้นในลิฟต์เราก็มีเหมือนกันประตูครับจะเป็น Double Access ตลอดเวลาอย่างเช่นคนเข้ามาในโครงการเนี้ยจะต้องใช้คีย์การ์ดเข้าที่จุดโครงการหลักก่อนหรือในล็อบบี้อย่างที่2ก็คือจะขึ้นลิฟต์ไงลิฟต์ก็จะล็อกชั้นอยู่แล้วเหมือนพวกโรงแรมทั่วไปเราก็ใช้มาตรฐานเดียวกันกับที่นู่นหรือแม้แต่ประตูนะครับอย่างของ Garden Unit หรือ Pool Access เองจะมีประตูที่เป็นบานสไลด์ที่ล็อกได้สีเขียวระดับค่อนข้างสูงมากแล้วก็ระดับที่2ก็คือเราจะมีประตูที่เป็นชัตเตอร์เป็นเหล็กทั้งบานเขาก็สามารถที่จะปิดเพื่อที่จะกันไม่ให้มีคนนอกคนในเข้าออกได้ขึ้นอยู่กับลูกบ้านเลยว่าโอเคอยากจะเปิดหรืออยากจะปิดค่ะถ้างั้นเดี๋ยวก่อนจากไปเดี๋ยวให้น้องนิกฝากอะไรกับนักลงทุนชาวอสังหาริมทรัพย์นิดนึงค่ะครับผมก็ถ้าอย่างนี้จะฝากผู้ชมเป็นนักลงทุนปล่อยเช่าซะเยอะเนาะส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนค่ะใช่ก็อย่างนี้แชร์แล้วกันว่าการลงทุนปล่อยเช่าอย่างแรกเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราไปทำเนี่ยมันมีค่าเช่าตลาดที่เป็นยังไงในพื้นที่นั้นเขาปล่อยเช่ากันเท่าไหร่ทำกันบ้านมาตรงนี้แล้วก็ดูว่าในแต่ละชนิดของทรัพย์ที่เราจะไปทำปล่อยเช่าเขามีการปล่อยเช่าที่ราคาต่างกันไหมขนาดที่ต่างกันไหมจะได้ดูว่าโอเคเราไปทำจริงเราจะประมาณเท่าไหร่2เราคือต้องดูว่าแล้วราคาของทรัพย์ที่เรายังไปซื้อครับมันสูงเกินราคาตลาดไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันยังอยู่ในราคาที่เราจับต้องได้ถ้ามันสูงเกินไปเราอาจจะได้ยิวไม่มากเท่าที่เราต้องการหรือหวังไว้แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในเลนที่เรารับได้แล้วก็ได้ยิวกลับมาเนี่ยก็จะตรงจุดประสงค์ของเราอย่างที่3ครับเวลาดูปล่อยเช่ามันไม่ใช่แค่ดูแค่ค่าเช่าอย่างเดียวเราอาจจะต้องดูเรื่องว่าในพื้นที่นั้นที่ดินมันมีมูลค่าเพิ่มที่ดีไหมโครงการต่างๆที่มาถึงเนี่ยเขาจะสร้างแล้วเขาทำมูลค่าเพิ่มเป็นยังไงเพราะที่เราจะได้ดูว่าและ capital gain ที่เราอาจจะได้จากตัวทรัพย์ที่เราไปซื้อครับมันเป็นยังไงบ้างพอเราดูครบ3ข้อนี้จริงๆก็จะมียิบย่อยแต่ว่าผมว่าหลักๆน่าจะประมาณนี้ครอบคลุมแล้วแหละค่ะต้องบอกว่าตอบโจทย์จริงๆนะคะครบเป็นผู้ใช้ที่ครบมากๆนะคะก็ขอบคุณมากครับค่ะอสังหาริมทรัพย์หมู่ตอนต่อไปนะคะจะพาไปชมโครงการไหนหรือจะมีเทคนิคเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากนะคะติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะครับสวัสดีครับ